เฉพาะเป็นซุปเป็นตีดิบเอาออกแล้วก็เอามะม่วงหาวมะนาวโหอันที่ซุปไปล้างกันนะเจ้าเขาบอกให้เทน้ำใส่ทั่วมะม่วงหาวมะนาวโหแล้วก็คั้นโอ้ค่อยๆบีบลงไปแต่ละเม็ดเม็ด